ขอต้อนรับสู่ช่วง Healthy Meal Happy Meal ครับวันนี้เราจะมาทำอาหารสุขภาพกันเหมือนเดิมครับและช่วงนี้ก็เป็นหน้าผลไม้นะครับเราก็เลยจะเอาผลไม้มาทำอาหารครับผลไม้เยอะนะช่วงนี้เงาะมังคุดทุเรียนครับใช่นะแล้วก็จริงๆแล้วตั้งแต่รุ่นฟางเป็นต้นไปหลังจากฟางอาจจะไม่รู้นะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาเอามาทานกับข้าวกันใช่ตอนเด็กๆเนี่ยเห็นคุณแม่ทานบ่อยเลยสับปะรดกับข้าวมะม่วงแตงโมฟางเคยกินมะม่วงจริงๆแล้วมันจะว่าแปลกก็แปลกจะว่าเข้ากันใช่ไหมฮะแล้ววันนี้ครับฟางก็จะเอาผลไม้นะครับมาทำกับข้าวนั่นคือเงาะนั่นเองฮะเดี๋ยววันนี้นะครับฟางจะเอาเงาะมาทำแกงจืดเงาะสอดไส้เนื้ออกไก่ครับลงมือเลยดีกว่าค่ะฟางได้ครับก็ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ต้องเอาเงาะมาก่อนแต่วันนี้ผมไม่ควักให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าเขาจริงๆจะบอกว่าขั้นตอนนี้มันค่อนข้างลำบากเนาะเราเอาเนื้อเงาะออกมาโดยการที่ใช้มีดควานนะครับควานเอาเม็ดออกข้างในแล้วก็จะได้เหลือแต่เนื้ออย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูที่ส่วนผสมอันนี้คือเนื้ออกไก่นะครับที่มันเป็นเนื้อที่บดแล้วก็เอามาผสมกับเครื่องได้เลยนะครับอันนี้จริงๆแล้วนะฟังจะบอกว่าตามใจได้เลยอยากจะใส่เป็นหอมแดงก็ได้อยากใส่เป็นหอมใหญ่ก็ได้หรือว่าอยากจะแค่ปรุงรสชาติแบบนี้ก็ได้นะครับง่ายๆก็จะใช้แค่1เลยคือซีอิ๊วขาวครับใส่เข้าไปจริงๆอันเนี้ยอยากจะใส่ตัวไข่เข้าไปด้วยก็ได้นะครับจะทำให้เนื้อมันเด้งมากยิ่งขึ้นแล้วก็นุ่มมากยิ่งขึ้นจะไปทางไข่ตุ๋นอะไรเงี้ยครับแล้วก็อันนี้ก็คือซอสปรุงรสนะครับและอีกอันหนึ่งก็คือพริกไทยผมชอบใช้พริกไทยขาวในแกงจืดมากกว่านะครับเพราะว่ามันให้อารมณ์รสชาติที่แบบมันเผ็ดมันเผ็ดร้อนมันสดชื่นกว่าคล้ายๆกับที่เราได้ทานก๋วยจั๊บเยาวราชครับอ๋อใช่มันสดชื่นจริงๆใช่ไหมครับพี่เคยเจอฟางที่เยาวราชด้วยดึกๆไม่รู้ไปทำอะไรนะครับนะไปหาของกินอร่อยๆไงเกลือนิดนึงก็ได้นะครับถ้าอยากให้มีหวานนิดนึงสามารถใส่น้ำตาลได้แล้วก็จริงๆแล้วตรงนี้ถ้าไม่มั่นใจในรสชาติของมันนะครับสามารถที่จะเอาไปจี่บนกระทะแล้วก็ชิมได้เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาทำง้อนะครับเราก็จะเอาน้ำสต๊อกนี่นะครับมาเทอุ่นไว้ก่อนเสร็จแล้วถ้าเราไม่อยากยัดนะเราสามารถที่จะอย่างนี้ได้นะครับใส่ในถุงบีบเนาะแล้วเราก็บีบเข้าไปนะครับล้นๆนิดนึงนะคุณผู้ชมเวลาต้มออกมาแล้วมันจะได้แบบดูมีอะไรนิดนึงไม่งั้นมันจะอาจจะเป็นกับแค่ลูกเงาะล้นๆไม่สวยนะครับแต่ของเราก็เน้นไส้อยู่แล้วนะ เวลาเราทำน่าจะเดือดแล้วนะคะโอ้โหพี่หมวยเพิ่งจะบอกให้ครับว่าหม้อโดมที่เราใช้วันนี้เนี่ยนะครับเหมาะกับเตาแก๊สแล้วก็เตาแม่เหล็กไฟฟ้ามากครับเพราะว่าร้อนเร็วกระจายความร้อนได้ดีและที่สำคัญนะครับดีไซน์ของหูจับนี่นะครับจะสูงกว่าหม้อทั่วไปทำให้เวลาที่เรายกนี่นะครับจับถนัดมือแล้วก็ไม่ร้อนมือด้วยครับน้ำเดือดแล้วนะครับใส่เข้าไปได้เลยครับอันนี้เราก็ต้มให้มันสุกแค่นี้นะครับก็พอแล้วจริงๆแล้วนะผมแนะนำว่าถ้าน้ำเดือดแล้วเนี่ยเราก็ลดไฟสักนิดนึงนะครับให้มันไม่เดือดมากถ้ามันเดือดเกินไปมันทำให้น้ำซุปของเราขุ่นแล้วระหว่างนี้ถ้ามันมีฟองขึ้นมานะครับเราก็ตักฟองออกได้เลยพี่ว่าน่าจะเดือดละโอ้โหบวมน่ากินมากน่าทานมากค่ะเนี่ยพี่ชอบฝาหม้อที่พี่จับมากเลยคือปกติเนี่ยหม้อแบบเนี้ยจุกที่ฝาจะเป็นจุกเล็กๆจับไม่ถนัดแต่ว่านี่คือใหญ่จับถนัดมือสบายมากเลยนี่ครับและที่สำคัญนะฝาหม้อเนี่ยมันจะสูงโค้งนิดนึงครับทำให้อากาศข้างในเนี่ยไหลเวียนได้ดีครับและทำให้อาหารเนี่ยสุกทั่วถึงกันด้วยพี่หมวยแบบนี้พร้อมเสิร์ฟเลยไหมคะพร้อมแล้วครับแค่นี้เองต้องปรุงรสอีกไหมคะใส่พริกไทยเพิ่มอีกนิดนึงให้มันเผ็ดนิดนึงครับแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ชอบนะคุณผู้ชมครับเงาะนี่นะครับนอกจากที่เราจะมาต้มทานอย่างนี้ได้นะถ้าเราทานสดๆเนี่ยยังสามารถแก้เรื่องอาการท้องร่วงได้ด้วยนะครับและก็ยังเป็นยาแก้อักเสบด้วยนะว่าง่ายๆเพราะว่าสามารถที่จะรักษาอาการอักเสบในช่องปากได้ด้วยค่ะแต่ว่าเงาะเนี่ยทานมากเกินไปก็ไม่ดีเพราะว่าเงาะจะมีฤทธิ์ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ในกระเพาะถ้าเกิดเราทานมากเกินไปก็จะท้องผูกท้องอืดได้เพราะฉะนั้นควรรับประทานแต่พอดีและที่สำคัญอาจจะอ้วนได้ด้วยนะครับเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาลงจานกันดีกว่านะครับเสร็จแล้วครับผู้ชมนี่เป็นแกงจืดจาก
ผลไม้เนาะก็ดูแปลกๆดีอยากให้ลองไปทำตามครับแล้วก็รับรองได้นะครับว่าจานนี้เนี่ยแคลอรี่ต่ำมากครับตอนนี้ได้เวลาชิมแล้วนะครับจริงๆพันจะบอกว่าฟังก็ตื่นเต้นเหมือนกันฮะเพราะว่าไม่เคยทำอย่างนี้นะฮะเอาลงทำไรไม่ได้รู้สึกแปลกครับรู้สึกว่าเป็นของข้าวที่แบบทานได้เลยแล้วก็รู้สึกหวานชุ่มคอดีฮะ เข้ากันนะ มันเข้ากันแล้วมันก็กินดีนะฟังว่าจริงๆแล้วอันเนี้ยอย่างที่เห็นอย่างที่ฟังบอกเมื่อกี้ว่าแคลอรี่มันต่ำมากรับรองว่าทานทั้งถ้วยได้เลยแน่นอนนะฮะ